สวัสดีครับเรามาถึง EP ที่73กันแล้วนะครับสำหรับ EP ที่73นี้เรามาวาดดอกทิวลิปครับผมเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าวิธีการสร้างดอกทิวลิปอย่างนี้เขาสร้างกันยังไงกันนะครับเริ่มแรกนะครับผมเราไปที่เครื่องมือวงกลมสร้างวงกลมนี้ก่อนนะครับ Ellipse Tool นะครับก็สร้างวงกลมขึ้นมานะครับจากนั้นก็ย่อให้เขาเป็นวงรีหน่อยหนึ่งนะครับแล้วมาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับเลือก Point Anchor Point ข้างบนกับข้างล่างนี้นะครับจากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ Convert Select Anchor Point to Corner นะครับคลิกปุ๊บจากมุมบนเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมุมแหลมๆขึ้นมานะครับเราปัดให้เขาบนลงมานิดนึงนะครับอันนี้คือยอดดอกส่วนฐานดอกเนี่ยก็เพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ปรับให้ลงเรียวลงมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้แล้วตอนนี้เราเหมือนจะได้มาแล้วนะครับกลีบหนึ่ง จากนั้นไปที่ Edit นะครับ Copy แล้วก็ Edit ผ่าน In Font นะครับแล้วทำการย่อลงมานะครับเปลี่ยนสีเขาหน่อยนึงแล้วก็มา Edit ผ่าน In Font อีกครั้งนะครับแล้วก็ย่อลงมาเปลี่ยนสีนะครับทำการเลือกทั้ง3กลีบนี้เลยนะครับแล้วไปที่ Object นะครับมาที่ Blend Make นะครับคราวนี้มาที่ Object อีกครั้งนึงนะครับมาที่ Blend แล้วก็ Blend Option นะครับเลือกสักประมาณ10นะครับผมให้เขาดูค่อยๆเกลี่ยสีไปนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดดูแล้วยังไม่ค่อยเกลี่ยเท่าไหร่ก็ลองปรับดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสัก15นี้ก็กำลังดูสมูทดีนะครับกดปุ่มโอเคครับผมจากนั้นเราก็มาที่ Edit นะครับเรามาที่ Copy นะครับแล้วก็มา Edit อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาที่ผ่าน In Font นะครับทำการหมุนดอกที่เราเพิ่งเลือกมานะครับมาทางนี้นะครับเรากดคลิกขวานะครับเลือกที่ Align เรื่องที่ Send to Back นะครับเพื่อจะเลื่อนเขาให้ไปหลบอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มาที่เครื่องมือนี้นะครับ Reflection Tool นะครับกด Enter นะครับแล้วก็ทำการ Copy เพื่อให้เขาสร้างกลีบมาเพิ่มอีกกลีบนึงนะครับตอนนี้เราก็จะได้กลีบของดอกทิวลิปมาทั้ง3กลีบแล้วนะครับขยับมาให้อยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะครับเลือกทั้ง3กลีบนี้นะครับแล้วก็จัดระยะระหว่างกันให้ห่างกันสวยงามหน่อยนะครับนี้เราก็ได้กลีบของดอกทิวลิปมาแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาทำก้านดอกกันมาที่เครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ Rectangle นะครับแล้วก็ลากสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเลยพอดีสีของก้านเนี่ยผมได้เลือกไว้แล้วนะครับก็จะเป็นใช้สีแบบเกรเดียนนี้นะครับลองมาปรับนิดหน่อยจากนั้นก็กดคลิกขวานะครับ Align นะครับ Send to Back นะครับเลื่อนเขาไปอยู่ตรงกลางลองย่อให้เขาเล็กลงกว่านี้หน่อยนะครับรู้สึกเขาจะหนาไปหน่อยเท่านี้เราก็ได้ดอกทิวลิปของเรามาแล้วนะครับก็อาจจะวาดพ
พวกใบของดอกทิวลิปเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับก็จะได้ดูแบบมีเป็นธรรมชาติมีมิติขึ้นมาหน่อยเราเลือกเป็นสีเขียวสีเดียวไปเลยก็ได้ครับเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับผมวิธีการสร้างดอกทิวลิปนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปวาดกันดูนะครับแล้วถ้าเกิดยังไงก็เอามาอวดกันได้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ย EP หน้านี้จะเป็นวาดรูปอะไรนั้นเรามาติดตามกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ